ตับเขาให้โอ้โหอย่างสวยเลยคุณผู้ชมมาวันนี้พบกันแต่เช้าเลยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมันนานวันนี้เทพีจันทราอาร์ทิมิสก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่าตัวน้องเราจะได้กี่ตัวในวันนี้นะคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟัน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับตัว Artemis เนี่ย ก็ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาสุ่มทำภารกิจให้ครบนะฮะก็คือเราจะสุ่มอยู่ที่ 300 ใบ คือคุณผู้ชมจะมีใบกาชามากกว่านี้ก็สามารถจะสุ่มได้ แต่ผมแนะนำว่าแต่ละตู้ช่วงระยะเวลา 14 วันเนี่ย เราควรจะสุ่มให้เต็มที่เพียง 300 ใบแล้วค่อยรอรอบหน้ารอรีเซ็ตใหม่นะ เพราะว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจในการสุ่ม 300 ครั้งเท่ากับเราได้ฟรีๆเนี่ย1ตัวจากการรับรางวัลช่วงนั่นเองเนาะดังนั้นเรามีมากกว่า 300 เราก็ควรจะสุ่มแค่ 300 ต่อ 14 วันนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับตัวน้องนะครับเป็นยังไงบ้างล่ะคือมันจะเก่งไหมมันจะโหดไหมผมมองว่าตอนเนี้ย เวลาเรารู้เมตาในอนาคตอะตัว Artemis สำหรับผมเนี่ยมันจะเป็นได้แค่เพียงตัวซับเท่านั้นนะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์นอกอย่างที่ผมเล่นมาผมอยู่ในโตอินแบบเนี้ยผมศึกษาข้อมูลละถ้าในเรื่องการ PVP เนี่ยน้องเป็นตัวซับชั้นเยี่ยมให้กับทีมเลยแต่ถ้าในเรื่องการ PVE นะครับมันจะสามารถเอาไปเล่นเป็นตัวดาเมจหลักได้นะเพราะว่าในการ PVP กับ PVE เนี่ยมันไม่เหมือนกันตรงที่ PVP แข่งกับผู้เล่นทั่วไปมันใช้เวลาแป๊บเดียวตัวนี้ก็เลยอาจจะแสดงประสิทธิภาพของดาเมจเนี่ยได้ไม่เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเล่น PVP นะฮะไม่ใช่สิเราเล่น PVE เราจะสามารถใช้น้องได้เต็มที่เพราะว่ามันยื้อจนจบเกมได้เลยนั่นเองเนาะดังนั้นเราก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันแต่ตัวมันเก่งทำได้หลายหน้าที่เนาะอย่างเอาไปคอมโบพวกซุดเอาไว้เล่น PVP อะไรแบบเนี้ย คือค่อนข้างเก่งเลยสำหรับเบื้องต้นนะครับไม่รู้จะติดเรตอีกไหมคือผมไม่ค่อยทำคลิปก็เพราะว่ามันชอบติดเรตบ่อยๆนี่แหละคุณผู้ชมคือแบบสกิลมันเนี่ยจะเป็นสายบัฟเลยก็ว่าได้อะใครจะมองว่าเป็นยังไงนะผมมองว่ามันเป็นบัฟชั้นยอดเหมือนกันนะก็คือแบบว่าทุกครั้งเมื่อตนมียานจันทร์นะครับ1ชั้นเนี่ยโจมตีจะเพิ่มขึ้น6%เมื่อยานจันทร์ของตนเนี่ยถึง5ชั้นจะใช้ยานจันทร์นะครับเข้าสู่สถานะจันทร์เต็มดวง เมื่ออยู่ในสถานะจันทร์เต็มดวงเนี่ยโจมตีนะครับจะเพิ่มขึ้นเลยเนี่ย60%และสปีดโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น200%แก่ตนนะครับใช้พลังงานถ้าไม่ตายเนี่ยลดลง2ด้วยทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปคูลดาวน์สอนเทพแห่งดวงจันทร์เนี่ยจะลดลง1วิทุกครั้งที่ฝ่ายเราไล่ถ้าไม่ตายนะครับจะได้รับปลุกตื่น1ชั้นนั่นเองเนาะคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นตัวบัฟสายยิงเร็วนะครับบวกกับการ เพิ่มดาเมจซึ่งมองแล้วเฮ้ยมันมีดาเมจที่ดีนะแต่ว่าในเรื่องการ PVP อะคุณผู้ชมเข้าใจคำว่าเกมเร็วไหมซึ่งไอ้จะมัวเก็บสแต็กนะครับกว่าจะได้ใช้กว่าจะได้เต็มที่เนี่ยมันค่อนข้างนานแล้วมันจบค่อนข้างไวใช่ไหมดังนั้นอ่ะตัวน้องอาจจะมีประสิทธิภาพนะครับในการบัฟให้กับตัวอื่นแบบรวดเร็วอะไรแบบนี้ซะมากกว่าแต่ถ้าเรามองในเรื่องการ PVE เนี่ย น้องจะเป็นตัวสาย PVE ที่โคตรเก่งนะครับไม่ว่าตัวมันจะทำดาเมจได้และก็ทำให้ทีมเนี่ยมีการสมบูรณ์ยิ่งขึ้นใช่เปล่านี่นะครับมันโคตรเก่งเลยจริงๆแล้วในส่วนของสกิลอัลติเมิตของตัวน้องนะครับทำให้ฮีโร่โจมตีระยะไกลฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มเร่งสกิลนะครับ25และเพิ่มดาเมจนะครับ25%ต่อเนื่อง6วิและทำให้ตนและฮีโร่ฝ่ายเราหรือมังกรเนี่ยที่มี HP ต่ำที่สุด1คนเนี่ย เข้าสู่สถานะจันทร์มืดต่อเนื่อง4วิเมื่อไร่ตนจะได้รับยานจันทร์เนี่ย3ชั้นบนสนามไม่มีฮีโร่ฝ่ายเราหรือมังกรอื่นๆเนี่ยที่ถูกเลือกได้สกิลนี้จะมอบจันทร์มืดเปลี่ยนเป็น2วินั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับบอกเลยว่าเอาไปคอมโบกับพวกตัวโจมตีระยะไกลที่แบบเอาไว้สำหรับการ PVP เนี่ยที่มันได้แค่เร่งสกิลหรือในการ PVE นะครับหรือการตีมอนด่านๆทั่วไปที่เราเน้นแข่งขันไปให้ไกลกว่าเนี่ยไอตัวนี้จะเก่งมากๆเพราะว่านี่มันทำให้ฮีโร่โจมตีฝ่ายเราระยะไกลอะเพิ่มเร่งสกิลนะฮะดาเมจบ่อยและดาเมจเนี่ยจะเพิ่มขึ้น25%ต่อเนื่อง6วิเลยอันนี้มันเอามาบัฟได้ค่อนข้างดีนะครับทีนี้มันจะเลือก
ในส่วนของโจมตีระยะไกลก่อนนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่มีมันก็จะกระจายบัฟให้เนาะดังนั้นผมคิดว่าตัวนี้มันค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเนาะต่อมานะครับสอนเทพแห่งดวงจันทร์นะซึ่งสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลยิงลูกดอก1ดอกสร้างดาเมจนะครับโจมตีแก่เป้าหมายเดียวเนี่ย420%นต์นะครับหากมีปลุกตื่นใช้ปลุกตื่น1ชั้นทำให้สกิลนี้ตีบวกยิงสอนเพิ่ม1ดอกและดาเมจสอนแต่ละดอกเนี่ยเพิ่มขึ้น ไปยังโจมตีของตน630%เมื่อไล่ทำให้ตนได้รับยานจันทร์อีก1ชั้นด้วยนั่นเองนะครับสามารถซ้อนทับได้5ชั้นโอ้โหสายเก็บสแต็กชัดๆต่อมานะครับสกิลตามรอยนักล่าสำหรับสกิลนี้เนี่ยทุกครั้งที่ตนเข้าสู่สถานะออกสถานะจันทร์มืดจะปล่อยธนู1ดอกแก่ศัตรูทันทีสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับโจมตี210%มีโอกาส50%เปอร์เซ็นต์เนี่ยไล่ป้องกันกายภาพลดลง และใช้ท่าไม้ตายนะครับครั้งหน้าเนี่ยจะบวก1จะไล่เอฟเฟกต์ใช้พลังงานท่าไม้ตายครั้งหน้าบวก1แก่เป้าหมายที่มีพลังงานท่าไม้ตายเนี่ยต่ำกว่า4นะครับคือแบบลงโทษเข้าไปให้มันใช้พลังงานท่าไม้ตายเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับเขาจะโดนปั่นป่วนไปด้วยทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้งานลงโทษ1ครั้งดาเมจสกิลนี้จะเพิ่มขึ้น8%นะครับเพิ่มสูงสุด240%นต์นั่นเองคุณผู้ชม และสกิลสุดท้ายนะครับสกิลทำมาหากินของน้องเลยก็ว่าได้ที่น้องเนี่ยสามารถเอาไปเล่น PVP เนี่ยได้ค่อนข้างเก่งไม่ว่าจะเป็นการดวล1หรือเก็บ3แบบเนี้ยที่มันเก่งแล้วมันโกงณปัจจุบันยังใช้อยู่เนี่ยเพราะว่าเมื่อตนนะครับได้รับดาเมจเนี่ยภายใน 0.5 วิจะคุ้มครองดาเมจนะครับหรือก็คือคุ้มกันดาเมจเนี่ยเป็นอมตะ 0.5 วิเข้าสู่สถานะจันมืดนะครับต่อเนื่องเนี่ยเป็นระยะเวลา2วิก็คือเพิ่มโจมตีกับเพิ่มตีเร็วดูดเลือดนั่นแหละคุณผู้ชม เมื่อบนสนามไม่มีฮีโร่ฝ่ายเราหรือมังกรยักษ์ที่ถูกเลือกอื่นๆนะครับสกิลนี้เนี่ยจะมอบจันมืดนะครับเปลี่ยนเป็น1วินั่นเองกระโดดไปยังด้านซ้ายและยิงลูกศร1ดอกเพิ่มสร้างดาเมจกายภาพเท่ากับโจมตีเนี่ยที่มาของดาเมจ630%นต์นะครับสกิลนี้เนี่ยเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ลงโทษเมื่อเปิดใช้งานนะครับจะแนบติดใบอะไรแบบนี้เป็นระยะเวลา5วิด้วยไอ้สกิลเนี้ยผมมองว่า ถ้าเราเอามาโดดหลบมันจะออกจากร่มเกนบุได้ไหมเดี๋ยวผมคงต้องไปทดสอบถ้ามันมีการโดนร่มเกนบุแล้วมันโดดออกได้อะคือบอกเลยนะครับว่ามันจะแก้ทางเกนบุเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองเนาะแต่ณที่นี้เราก็คงจะต้องไปทดลองกันก่อนแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทดลองนะครับเราก็จะต้องไปสุ่มกาชากันก่อนคุณผู้ชมมานะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่าถ้าเราสุ่ม300ใบเนี่ย มันจะได้กี่ตัวแบบใกล้เคียงนะคะหรือเราอยากจะรู้ว่า300ใบอะมันควรจะประเมินได้ตัวละครประมาณกี่ตัวจากตู้หนึ่งตู้มิดเนี่ยเดี๋ยวเราได้ดูกันในคลิปนี้นะครับไปกดกันแบบยาวๆกดค้างนะครับอัญเชิญ50ครั้งซึ่งผมคิดว่ามันต้องอัญเชิญยังไงล่ะเนี่ยผมกดทีละ5ตลอดนะแต่ว่ามันมีเขียนขึ้นมาแบบนี้แล้วคงต้องดูก่อนเนาะ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเรากดไปทีละ5ครั้งนี่แหละเพราะว่ามันก็แค่300ใบนะครับแป๊บๆเดี๋ยวก็หมดเนาะไปนะครับเริ่มกันที่แบบเผลอๆหน่อยคุณผู้ชมได้มา5เศษนะครับนี่อันเนี้ยคือดวงดีนะครับปกติมันจะได้อยู่ที่4เศษ3เศษหรือบางคนอาจจะได้3เศษแบบเนี้ยต่อ1ครั้งต่อ5ใบมันก็ถือว่าขาดค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบบลุ้นให้มันได้มากกว่านี้ด้วยนั่นเองเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างดวงดีอยู่แหละ มันจะมีออกเยอะไหมก็ต้องรอลุ้นนะรอบต่อไปเห็นไหมว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้น้อยกว่าใบตัวมิดเนี่ยที่เราสุ่มไปอีกนะคุณผู้ชมจะมองว่ากดมันก็แล้วแต่ดวงอะจะกดทีละครั้งทีละ5ครั้งอะผมคิดว่ามันน่าจะแล้วแต่ดวงจริงๆนะอะรอบนี้ได้7เห็นไหมได้เพชรมา3,000ด้วยโอ้ my god ยังพอใช้ได้นะเหมือนกาชา10ใบเลยเด้อ
ปิดท้ายนะครับจบละครบ300ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเพชร30,000ผมไม่เคยเห็นเลยเพชร8,888เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมอะไรกันครับเนี่ยเกลือเกินไปแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูกันก่อนนะครับยังไม่รับเศษไม่รับอะไรนะว่าไอ้ที่เราสุ่มมา300ใบเนี่ยเราได้ตัวน้องถ้ารวมเป็นตัวมันเท่าไหร่มันไม่เท่ากันนะถึงคุณผู้ชมจะสุ่ม300แล้วผมสุ่ม300เนี่ย ผมได้เศษเท่านี้แล้วคุณผู้ชมจะได้เท่าผมเนี่ยไม่ใช่นะเพราะว่ามันแล้วแต่ดวงนะครับดังนั้นคุณผู้ชมอาจจะได้เยอะกว่าก็ได้หรือคุณผู้ชมอาจจะได้น้อยกว่าก็ได้เนาะเดี๋ยวเราไปที่ตัว Ultimate นะครับแล้วทำการร่วมว่าเราจะได้กี่ตัวรวมนะครับได้มาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่5ตัวจริงๆผมต้องได้6ตัวนะคุณผู้ชมซึ่งมันก็จะตกอยู่ที่5ตัว6ตัวนี่แหละนะครับสำหรับการสุ่ม300ใบเนาะลงมานะครับ ตับเขาให้โอ้โฮอย่างสวยเลยคุณผู้ชมไม่พอนะครับเดี๋ยวเราต้องไปแลกจากร้านค้าด้วยเนาะตรงนี้นะครับเราจะได้อยู่ที่อีก1ตัวเนาะเท่ากับว่า6ตัวแล้วนะเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรวมกันได้มาอีก1ตัวนะครับเป็น6ตัวแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปทำการแลกจากร้านค้าได้อีกนะครับผมต้องใช้อีก2ตัวเนาะเพื่อขึ้นเป็น1แดงนะ แล้วเราก็จะแลกได้จากอธิษฐานฮีโร่เนี่ยอีกทั้งหมด2ตัวนะครับจะได้รวมขึ้น1แดงเนาะก็คือแบบเรามี6แล้วมาแลกตรงนี้อีก2นะครับก็จะได้เป็น8ตัว8ตัวก็เท่ากับ1ดาวแดงนั่นเองเดี๋ยวเราไปทำการแลกกันเลยนะครับ เอานี่แหละนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวแลกขั้นตอนให้ดูไปเลยนะครับว่าเราจะต้องแลกยังไงบ้าง Medusa ผมไม่ค่อยได้ใช้ว่ะผมใส่เถอะคือแบบมันล้นเกินแล้วไอ้ตัวพวกเนี้ยนะครับไอ้พวกตัว SSR ใส่ตัวไหนก็ไม่แปลกแล้วนะครับเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วโอเคเราเหลืออีกนะครับเราก็จะต้องทำการเอานี่แหละต่อนะครับมันจะได้ครบไง Medusa อยู่ไหน เอ๊ะ Medusa เหมือนโดนล็อกไปแล้วนะครับเอาเป็นน้องไปคือเยอะจริงๆที่ตัวพวกนี้เนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับโอเคนะครับได้เวลาที่เราจะมารวมขึ้นดาวให้น้องแล้วนะไปนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จบไปที่1ดาวแดงส่วนในเรื่องอุปกรณ์นะครับและก็ในเรื่องคาร์ดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้เป็นคลิปต่อไปละกันนะครับว่าต้องใส่อะไรยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็สุ่มให้ดูก่อนเนาะดังนั้นเขาจะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ